ำหรับท่านที่ไปตรวจปัสสาวะนะคะแล้วก็พบว่ามีเม็ดเลือดขาวในปัสสาวะสูงค่ะก็สงสัยนะคะว่าจะมีสาเหตุจากอะไรนะคะซึ่งเดี๋ยววันนี้หมอก็จะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังค่ะสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูในช anel นี้นะคะช่องนี้ก็คือช่องของหมอไตให้คำตอบนะคะจะให้คำตอบในเรื่องของสุขภาพนะคะทางด้านไตนะคะเบาหวานความดันนะคะเรื่องเกาต์เรื่องนิ่วระบบทางเดินปัสสาวะรวมทั้งสุขภาพด้านอื่นๆด้วยนะคะ ท่านใดยังไม่ได้กดติดตามนะคะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเวลามีวิดีโออัปโหลดใหม่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะคะท่านสามารถฝากคำถามเพื่อหมอจะตอบทุกวันอาทิตย์นะคะไลฟ์ประมาณบ่าย2นะคะกับทีมก็จะมีคุณพยาบาลนักกำหนดอาหารนะคะพิมพ์เข้าไปในไลน์ค่ะแอดไซน์นะคะดรหนิงค่ะ DOCTORING นะคะก็กลับมาที่คำถามนะคะว่าถ้าสาเหตุของเม็ดเลือดขาวในปัสสาวะมีอะไรบ้างนะคะ สาเหตุแรกเลยนะคะเจอบ่อยเลยนะคะก็คือคนไข้เป็นเรื่องของติดเชื้อระบบทางเดินปัสสาวะนะคะติดเชื้อระบบทางเดินปัสสาวะเนี่ยเป็นได้ตั้งแต่ต้นทางเลยนะคะก็คือเป็นตัวไตเราสองข้างเนี่ยนะคะในกรณีนั้นนะคะคนไข้ก็จะมาด้วยอาการของไข้สูงนะคะหนาวสั่นเลยนะคะแล้วก็อาจจะมีปวดหลังปวดเอวนะคะมีปัสสาวะขัดได้ค่ะแต่สำหรับบางท่านนะคะอาจจะมีอาการไม่ได้มากค่ะเช่นเป็นติดเชื้อระบบทางเดินปัสสาวะนั่นแหละค่ะแต่ว่าอยู่ที่ระดับที่ล่างลงมานะคะเช่นติดเชื้อที่กระเพาะปัสสาวะอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีแค่ปัสสาวะบ่อยปัสสาวะแสบขัดอย่างนี้เป็นต้นนะคะอันนี้ก็เป็นสาเหตุแรกของการที่มีเม็ดเลือดขาวในปัสสาวะเยอะแล้วก็สาเหตุนี้เป็นสาเหตุที่พบบ่อยมากที่สุดนะคะในกรณีนี้ค่ะคุณหมอก็จะให้ยาฆ่าเชื้อนะคะแล้วก็เดี๋ยวนัดดูอาการอีกทีนะคะสิ่งที่ท่านจะต้องทำก็คือดื่มน้ำเยอะๆนะคะแล้วก็อย่ากั้นปัสสาวะค่ะทีนี้ก็มีสาเหตุอื่นอีกนะคะอย่างเช่นอาจจะเป็นนิ่วระบบทางเดินปัสสาวะก็ได้นะคะหรือบางท่านค่ะอาจจะมีเรื่องของเนื้องอกระบบทางเดินปัสสาวะนะคะซึ่งในกรณีที่2และ3เนี่ยค่ะเป็นนิ่วหรือว่าเป็นเนื้องอกระบบทางเดินปัสสาวะนะคะอันนี้สามารถตรวจได้จากการอัลตราซาวด์ไตค่ะเราก็จะเห็นแล้วนะคะว่าท่านมีนิ่วระบบทางเดินปัสสาวะไหมมีเนื้องอกระบบทางเดินปัสสาวะหรือไม่นะคะนอกจากนี้นะคะมียาอีกหลายตัวนะคะที่ทำให้ตกใจนะคะมีเม็ดเลือดขาวออกมาทางปัสสาวะได้นะคะตัวยาที่สำคัญที่ทำให้เป็นสาเหตุได้นะคะก็อย่างเช่นยากลุ่ม NSAID นะคะท่านใดดูบ่อยๆนะคะเกี่ยวกับทาง channel นี้ค่ะจะเห็น NSAID เนี่ยค่ะหมอไม่ค่อยอยากให้ทานนะคะเพราะว่า NSAID เองจะมีผลภาวะข้างเคียงเกี่ยวกับไตได้นะคะนอกจากนี้ค่ะ NSAID เองจะทำให้บางท่านนะคะมีเม็ดเลือดขาวในปัสสาวะได้นะคะตัวอย่างยาก็อย่างเช่นไอบูโปรเฟนนะคะแอสไพรินค่ะนอกจากนี้จะมียาตัวอื่นอีกนะคะเช่นยาขับปัสสาวะค่ะยาฆ่าเชื้อในกลุ่มเพนิซิลลินนะคะแล้วก็ยาลดกรดในกระเพาะเนี่ยแหละค่ะเช่นยาโอมิพาโซนเป็นต้นนะคะและข้อสุดท้ายที่วันนี้หมอจะเล่าให้ฟังนะคะก็คือกลุ่มไตกลุ่มโรคไตอย่างหนึ่งนะคะก็คือกลุ่มไตอักเสบนะคะอย่างเช่นโรคแพ้ภูมิตัวเองนะคะโรค SLE เนี่ยนะคะบางครั้งนะคะก็อาจจะมาด้วยปวดข้อนะคะบางครั้งมาเรื่องบวมนะคะบางครั้งผู้ป่วยไปตรวจปัสสาวะที่โรงพยาบาลแล้วก็จะเจอเม็ดเลือดขาวในปัสสาวะซึ่งการที่เป็นไตอักเสบเป็น SLE แล้วลงไตเนี่ยค่ะโดยส่วนใหญ่แล้วเจอเม็ดเลือดแดงในปัสสาวะบ่อยกว่าเจอเม็ดเลือดขาวในปัสสาวะนะคะแต่ว่าบางท่านค่ะก็มาด้วยปนกันนะคะทั้งเม็ดเลือดขาวทั้งเม็ดเลือดแดงในปัสสาวะค่ะสรุป5สาเหตุเม็ดเลือดขาวในปัสสาวะ1ติดเชื้อระบบทางเดินปัสสาวะ2นิ่วระบบทางเดินปัสสาวะ3เนื้องอกระบบทางเดินปัสสาวะ4เกิดจากการทานยาบางตัวเช่นยาไอบูโปรเฟนแอสไพรินยาขับปัสสาวะยาฆ่าเชื้อกลุ่มเพนิซิลลินยาลดกรดในกระเพาะเช่นโอมิพาโซลและ5ไตอักเสบค่ะและนี่ก็เป็น5สาเหตุนะคะที่ทำให้มีเม็ดเลือดขาวในปัสสาวะได้นะคะที่จริงยังมีสาเหตุอื่นๆอีกนะคะแต่หมอก็เลือกมา5สาเหตุหลักที่เจอบ่อยๆนะคะท่านสามารถเรียนรู้เรื่องไตทาง channel นี้ได้นะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ